บทสรุปอัปเดตครบรอบ 11.5 ปี พร้อมสูตรลับแลกของร้านค้าได้เกียร์อัปเกรดธาตุมาใช้งานตั้งแต่วันแรกจะต้องทำอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมแมคคอนชาแนลเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับยูจีโฟนเป็นแอปพลิเคชันให้บริการเช่ามือถือบนระบบคลาวด์สามารถปล่อยบอทฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมง เหมาะสำหรับคนที่มี ID เกมเยอะมากมายแต่มีมือถืออยู่เพียงเครื่องเดียวราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทต่อวันแพ็กเกจแนะนำเป็น MVIP ปลอดภัยไม่เปลืองเน็ตพอปิดเครื่องก็ยังฟาร์มต่อได้โหลดผ่านโค้ดนี้รับส่วนลดถึง 70 บาทได้จากช่องแมคโครนอตนี้นั่นเองอย่าลืมโหลดมาลองใช้งานกันเยอะๆนะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเปลี่ยนกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับพบกันในวันที่ 29 สิงหาคมหลังจากอัปเดตโบกมือลาโคลาโบเชนซอแมนและต้อนรับการมาของครบรอบ 11.5 ปีนั่นเองวันนี้เราจะมาสรุปรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับว่าในเดือนนี้จะมีอะไรกันบ้างนั่นเองแล้วหลังจากที่ก่อนนี้เราสปอยไปแล้วมีถูกบ้างไม่ถูกบ้างตามการวิเคราะห์นั่นเองนะผมแต่ของจริงเป็นอย่างไรมาดูกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากข้อที่1ครับสำหรับราวแสงโสมตัวนี้นั่นเองนะผมเรนเจอร์ใหม่สายพลังธาตุแสงนะครับที่บอกตรงๆว่าสกิลนี่ค่อนข้างที่จะดูดีอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับยกเลิกอมตะยกเลิกบัฟและสตัน9 วินาทีในสกิลที่1เนาะเป็นสกิลหลักด้วยนะครับส่วนสกิลที่2นี้ผมเป็นการบัฟอมตะบวกวิ่งไว 1.8 เท่าพร้อมกับการบัฟนี้จะส่งพรรคคู่ของเราที่ได้รับบัฟสุ่ม1ตัวผมกระโดดข้ามไปกลุ่มหน้านั่นเองครับคล้ายๆกับเอเลนหรือเดนจิในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะผมไม่จำเป็นต้องมีสกิลกระโดดข้ามกลุ่มหลังก็สามารถกระโดดข้ามกลุ่มหลังได้ด้วยสกิลนี้และมาพร้อมกับความสามารถบังคับผมการเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยและ300 หน่วยเนาะรวมทั้งถึงความสามารถที่น่าสนใจมากๆครับผมที่เราบ่นกันตอนลอนแสงมาว่าถ้าเป็นไหวพริบก็คงดีและมันมาจริงๆครับผมสำหรับความสามารถไฮเปอร์ครับกระเด็นถอยหลังเมื่อออกมาจากการ plus นะครับผมสำหรับสายไหวพริบนั่นเองเนาะแปลว่าอะไรหากเราปล่อยเรนเจอร์บาวแสงโสมนี้ออกมาอย่างน้อย1ตัวตั้งแต่ร่างไฮเปอร์หรือร่าง9 ดาวขึ้นไปเนี่ยนะมันจะทำให้ศัตรูสามารถมีโอกาสการติดกระเด็นถอยหลังหากเป็นสายไหวพริบนกถึง 90% ใน PVP เลยทีเดียวและแค่นี้ยังไม่พอผมสำหรับความสามารถ9 ดาวมีให้เลือก4อย่างด้วยกันผมรอบนี้พรีชีพ2ก็ไม่เลวใช่ไหมและอันถัดมาผมการน้ำแข็งก็ธรรมดาอยู่อันนี้สิครับผมโอ้โหสุดจริงๆร่างควรพัดครับผมมาพร้อมกับกระเด็นถอยหลังรัวๆนี้น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ไม่เพียงพอผมเขายังมีนี่ให้เราเลือกครับสำหรับบาเรียสมบูรณ์แบบรอบที่1เองเนาะเป็นอมตะ5 วินาทีคล้ายคลึงกับตัวของบราวยมทูตแล้วก็บราวอัศวินนั่นเองนะผมแต่จะไม่เหมือนกับโคนี่เจ้าสาวและมูลในอำเภอนะครับเพราะว่าพวกนั้นเป็นบาเรียสมบูรณ์แบบ plus นั่นเองเนาะแบบมี plus นี่คือการันตีออกตั้งแต่หน้าป้อมเลยนะผมและติดทุกตัวเป็นระยะเวลา7 วิเนาะแต่นี้ไม่ได้การันตีติดทุกตัวนะครับผมแล้วก็ติดเพียงแค่5 วินาทีเท่านั้นด้วยครับสำหรับตัวที่สุ่มติดนั่นเองนะครับส่วนพรสวรรค์ของเจ้าตัวนี้นะครับผมนั่นคือการสตันเพิ่มอีก4 วินาทีเนาะสำหรับศัตรูที่มีเลือดมากกว่า 30% ขึ้นไปก็คือเท่ากับว่าทุกตัวแหละที่โดนนะครับผมส่วนน้อยมากที่จะมีชีวิตเหลือรอดและพลังชีวิตต่ำกว่า 30% เพียงแต่ว่าใน PVP เนี่ยเราไม่ได้ปล่อยเรนเจอร์ได้เพียงแค่1ตัวครับผมบาหัวใจเท้าเนี่ยถ้าหากเราได้ร่างโคนพัดหรือว่าเราปั้น9 ดาวแม็กใส่เกียร์เต็มๆเนี่ยมันก็จะปล่อยกันรัวๆอยู่แล้วถูกต้องไหมตัวแรกสตันตัวถัดไปที่ปล่อยมามันก็ทำการสตันได้เหมือนกันดังนั้นการสตันเพิ่มไป13 วิอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะยุคนี้ดาเมจหนักทุกคนอยู่แล้วน่าจะรู้กันอยู่นะครับผมเจอกันใน PVP ประจำนะครับ Power มีลดต้านอีกเราเพิ่งจะจากกันไปโอ้โหตัวชนจะได้ยืนจริงๆเหลือนานถึง13 วิเนี่ยฉะนั้นสตันนั่นไปก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายขนาดนั้นเนาะไม่ค่อยมีตัวที่จะยืนอยู่รอดได้นานขนาดนั้นนั่นเองนะครับดังนั้นแล้วพรสวรรค์ของเจ้าตัวนี้อาจจะไม่ได้จะเป็นขนาดนั้นแต่ถ้าหากคุณไหวนะครับผมมีทุนทรัพย์นะครับกล้าที่จะไปต่อผมแนะนำว่าควรจะไปถึงระดับที่2ครับผมสำหรับพรสวรรค์ต้านสกิลเพิ่มอีก 20% เพื่อให้ทางด้านของสเตตัสพื้นฐานเนี่ย
ได้ต้านสกิลเพิ่มไปสูงถึง 50% นะผมหากคุณใส่เกียร์แค่1จุดต้านสกิลคุณก็จะครบ100ทันทีโดยที่เหลือช่องว่าง1ช่องเนี่ยเราจะไปใส่อะไรก็ได้ผมยกตัวอย่างเช่นพลังชีวิตหรืออยากได้ตีกายเพิ่มหรืออยากได้อย่างนู้นอย่างนี้เพิ่มก็ใส่เพิ่มเติมได้ครับเพราะว่าเกียร์คุณจะว่างเพิ่มขึ้นอีก1ช่องนั่นเองครับผมแต่ถ้าคุณไม่ไหวครับพรสวรรค์นี้ผมแนะนำว่าเหลือแค่ระดับที่1ก็พอโนใช้พรสวรรค์หลักหรือถ้าคุณไม่ไหวจริงเอาแค่บ้านๆเลยโอ้โหเปิดหายากเหลือเกินใช้เดือนโคโรโบเชซอมไปเกลี้ยงแล้วเนี่ยใช้ตัวมันด้วนๆก็ได้ครับผมนะหาแค่ตัวหลักตัวเดียวพอสวรรค์ค่อยว่ากันทีหลังเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็เป็นเพียงแค่แสงมืดครับผมสามารถวนกลับมาเปิดหาได้อยู่เรื่อยๆเองนกโดยจากที่ผมเห็นการใช้งานเจ้าเรนเจอร์บาวแสงโสมของเรามาเนี่ยนะครับผมบอกตรงๆนะค่อนข้างที่จะดูดีอยู่ในสเตจหลักนะผมสตาร์ทค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยโดยเซตัสดั้งเดิมนะคิดว่าไม่ได้ข้ามกลุ่มหลังแล้วก็ไม่ได้มีการตีไกลอย่างใดแต่ว่ามันสกิลกว้างโดยตัวของมันเองอยู่แล้วคล้ายๆกับเจ้า Power ที่ยิงกว้างถึง460จุดโนหากใครดูเซตัสกันอยู่นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับยิงสตันเนี่ยสกิลที่1นะผมบอกได้เลยว่ากว้างอยู่ประมาณ400กว่าจุดประกอบกับการมีกระเด็นถอยหลังพัดออกปฏิบัติการสำหรับสายพิษที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันอีกโอ้โหยิ่งแล้วอย่าเรียกว่าเป็นตัวที่ปั่นป่วนสุดๆเลยเนาะแม้มันจะเป็นสายพลังธาตุแสงที่แพ้ทางบอสมืดก็ตามแต่นั่นเองนะผมเพียงแต่ว่าหากเราไม่ได้มองในเศษหลักอย่างเดียวเราจับไปใช้งานPVPลีกท็อปตำนานเนี่ยบอกตรงๆนะการปล่อยมาเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนอยู่ยากมากครับผมกว่าจะได้เข้าตำแหน่งเนี่ยโดนสล็อตสตันบ้างนะครับผมโดนดาเมจตายหายไปบ้างนะครับก็เลยมีโอกาสเล่นค่อนข้างที่จะน้อยอยู่พอสมควรนะผมหลักๆถ้าให้ผมแนะนำนะตัวนี้น่าจะใช้เกมบุกได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่เพราะว่าปั่นป่วนค่อนข้างที่จะเยอะเนาะสามารถเอามาใช้ในเมตายัดหน้าป้อมได้อยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมเพราะว่ามันเริ่มจะกลับมาแล้วครับผมสำหรับการยัดบ้านนอกจากเมตายืนไกลนั่นเองเนาะซึ่งถ้าถามผมว่าคุณต้องเปิดตามล่าหาเรนเจอร์ตัวนี้ไหมผมบอกตรงว่ารอดูรีวิวแบบละเอียดกันก่อนอีก1ทีแล้วกันแล้วค่อยตัดสินใจเนาะเพราะถ้าตอนนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะบอกได้ว่ามันควรจะอยู่ในระดับที่แค่ need to have เท่านั้นเนาะมันเก่งในกิลวอลจริงแต่ PVP เนี่ยดูธรรมดาบ้านๆน่ะสกิลดูเวอร์วังปั่นป่วนก็จริงแต่ว่าโอกาสได้เล่นมันค่อนข้างที่จะน้อยผมก็เลยยังไม่กล้าพูดอะไรมากจนกว่าจะได้จับลองของจริงมากกว่านั่นเองและนอกจากเรนเจอร์ใหม่เนี่ยมันก็มีเกียร์ใหม่เข้ามาเหมือนกันผมสำหรับถุงมือผู้พิทักษ์รัศมีจันทรานั่นเองโนเกียชนิดนี้เหลี่ยมมาเยอะนะครับผมตอนแรกนี่ผมแอบวิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นสายพลังช่องกลางใช่ไหมสุดท้ายฉีกทุกตำราครับผมนะ GM ชุดใหม่เขาเปลี่ยนความคิดวิธีเล่นกันใหม่นะผมก็เลยกลายมาเป็นว่าเฮ้ยเป็นสายว่องไวซะงั้นนะครับผมแล้วก็ทำเป็นเกียร์ช่องสุดท้ายด้วยเนาะตอนแรกประกาศก็คล้อยตามผมเหมือนกันเนาะก็คือเป็นเกียร์ช่องกลางครับสุดท้ายประกาศล่าสุดคือเกียร์ตกแต่งสุดท้ายก็ออกมาเป็นเกียร์ตกแต่งช่องสุดท้ายจริงๆนั่นเองนะผมเป็นค่าต้านสกิลลดแร่เจาะทักษะโอ้โหมาแบบนี้อวยไม่พักนะครับผมสำหรับเจ้า Power นะครับผมโอ้โหใส่สูตรจริงแถมมีสกิลพัดใส่ให้เจ้า Power อีกครับผมเปลี่ยนโจมตีปกติเป็นพื้นที่มันจะอวย Power ไปไหนว่าเกมนะเรียกได้ว่ามันเก่งจริงๆครับสำหรับเจ้า Power ฉะนั้นชิ้นนี้ก็เหมาะสมกับเจ้า Power เนอะแต่ถ้าหากใครไม่มีเกียร์ใช้งานจริงๆใน ID นี่ผมแนะนำว่าหามีดแล้วก็โล่ประกายรัศมี2ชิ้นนี้กันเป็นหลักเนอะส่วนถุงมือเนี่ยไว้ทีหลังก็ได้นะครับต่อมาเป็นเรนเจอร์เก่าที่ได้รับการปลดพรสวรรค์ให้ผมได้แก่ตัวที่1ครับบราวน์นักรบช้างของเรนเจอร์สายพลังท่านมืดของเดือนมีนาคมในปีนี้นั่นเองเนาะพรสวรรค์ที่เขาปลดมานะครับผมระหว่างการต่อสู้มีโอกาสในระดับหนึ่งที่จะฮิวตัวเอง 50% ทุกครั้งที่โจมตีด้วยทักษะครบ2ครั้งครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเงื่อนไขเวอร์วังจริงๆสำหรับพรสวรรค์หลักของเขาเนาะทุกคนอาจจะตีความได้ไม่ละเอียดเนาะเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเงื่อนไขที่1ครับผมต้องโจมตีด้วยสกิลก็คือเอาเท้าช้างเนี่ยกระทืบเขา2ครั้งนะผมถึงจะมีโอกาสที่จะได้รับการฮิว1ครั้งเนาะนี่คือเงื่อนไขที่1ส่วนเงื่อนไขที่2เขาบอกว่ามีโอกาสระดับหนึ่งครับผมไม่ได้การันตีว่าเฮ้ยถ้าออกสกิล2ครั้งเนี่ยจะได้ฮิว 100% นะครับผมไม่ใช่มันจะมีโอกาสแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นในการฮิวตัวเอง 50% ของเลือดทั้งหมดนั่นเองนะครับแถมไม่ใช่ต่อวิด้วยนะผมฮิวครั้งเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งบอกตรงๆนะในสกิลเองก็มีแล้วนะผมสำหรับฮิว 30% จะฮิวเพิ่มไปอีกทำไมนะสำหรับจุดนี้เนาะแล้วก็ในทีมเราเนี่ยมีบอสมืดกันอยู่แล้วเนาะหรือตัวอื่นที่มันมีบัฟฮิวเลื่อนเนี่ยจำเป็นจริงๆเหรอสำหรับพรสวรรค์นี้เนี่ยนะส่วนอีก1ตัวสำหรับเจมส์สเกตลีลาเจมส์แสงกันบินไหวพริบตอน
ต้นปีที่ผ่านมานี่เองเนาะพรสวรรค์ที่เขาได้รับครับผมง่ายๆบ้านๆไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผมระหว่างอยู่ในการต่อสู้ครับมันจะลดคูลดาวน์ของสกิล2วินาทีทั้งสกิลบัฟและสกิลดาเมจนั่นเองครับผมไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยขอแค่ออกมาใช้อยู่ระหว่างต่อสู้เนี่ยคูลดาวน์สกิลลดทันทีนะครับผมไม่เหมือนเจ้าบาวช้างที่เงื่อนไขค่อนข้างที่จะเยอะเนาะโดยเจ้าเจมเนี่ยก็คูลดาวน์สกิลเขาเต็มเลยนะครับผมสกิล1 12วิเป็นสกิลบัฟและสกิลที่2 9วิเป็นสกิลดาเมจตีตัวบินนั่นเองเนาะซึ่งลดไป2วิก็ช่วยได้แหละแต่ก็ไม่ใช่ใจความหลักอะไรขนาดนั้นเนาะหลักๆเนี่ยเราเอามาตีปกติมันก็ตีบินดุลงได้แล้วนั่นเองเนาะแต่ว่าต้องใส่อัปเกรดธาตุนะครับผมฉะนั้นแล้วพรสวรรค์นี้ผมก็ไม่ได้เห็นว่ามันจะสำคัญมากมายขนาดนั้นปลดก็ได้ไม่ปลดก็ได้นั่นเองครับดังนั้นแล้วทั้ง2ตัวไม่ว่าจะเจ้าบราวช้างนะครับผมหรือว่าเจ้าเจมแสงกันบินก็ตามแต่เนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องปลดพรสวรรค์ใดๆทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามันธรรมดาลำดับถัดมาตู้กาชาครบรอบ 11.5 ปีหลายคนมีคำถามเข้ามาว่าพี่มันจะมีตู้มากกว่าตู้นี้หรือเปล่าผมบอกได้เลยครับมีตู้นี้ตู้เดียวเท่านั้นที่ผมเปิดได้เปิดไปเลยผมไม่ต้องรอตู้อื่นแล้วครับมี only one only you เท่านั้นนะครับผมใครรอจะต้องมีแสงมืดอยู่ในตู้ไม่มีผมอันนั้นเฉพาะครบรอบเต็มปีนะครับอันนี้ครบรอบครึ่งปีไม่มีแสงมืดมาโปรในตู้และหลายคนเนี่ยถามว่าในตู้ครบรอบ 11.5 ปีเนี่ยมีตัวอะไรอยู่ในตู้บ้างมีโคนี่เจ้าสาวแล้วก็มูลนายอำเภออยู่หรือเปล่านั่นเองของตัวเกมได้เขียนบอกไว้ในประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับผมเห็นไหม2ตัวแรกมูลในอำเภอโคนี่สาวน้อยแดนตะวันตกมาเรียบร้อยผมเรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่สุดที่มีอยู่ในตู้นั่นเองเนาะก็คือตัวเกมได้มีการตัดรอบเรนเจอร์ใหม่สุดที่ควรจะมีอยู่ในตู้ 11.5 ปีนั่นคือเดือนกันยายนปีที่แล้วนั่นเองเนาะหรือชุดสุดท้ายที่ออกมาก็คือมูลในอำเภอและโคนี่เจ้าสาวนั่นเองครับย้อนกลับไปหลังจากนี้ก็จะมีทุกตัวอยู่ในตู้นั่นเองสำหรับเรนเจอร์ปกตินะผมส่วนเรนเจอร์ที่ไม่มีคือตัวอะไรก็บ้างก็เรนเจอร์ที่ออกหลังเดือนกันยายนปีที่แล้วผมเป็นต้นมาเนาะตั้งแต่เจสสิก้าไฟนะครับผมมีตัวของบราวองเมียวจิอะไรพวกนี้เป็นต้นมาเนาะรวมถึงเรนเจอร์ปกติในปีนี้ก็จะไม่มีรวมอยู่ในตู้ด้วยนั่นเองลำดับถัดมาผมเกี่ยวกับข้อมูลกบก้าเราว่าสุดท้ายแล้วเดือนนี้แจกกี่ตัวกันแน่นะครับผมหลักๆเลยเราเห็นแล้ว1ตัวจากร้านค้าแลกเปลี่ยนอีเวนต์ในรอบนี้นั่นเองเนาะส่วนตัวที่2ตัวที่3เนี่ยยังไม่เห็นนะครับผมเพราะว่าตัวที่2เนี่ยอยู่ในตารางล็อกอินประจำเดือนเนาะต้องรอวันที่31 ตอน 4 ทุ่มถึงจะเห็นว่าในวันที่20เนี่ยจะมีกบ9 ดาวเหมือนกับปีที่แล้วหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่หวังว่าน่าจะมีเนาะอย่างน้อย2ตัวก็ยังดีนะครับไม่แย่แต่อย่างใดแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวที่3ผมตัวเกมได้มีการเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ได้ใส่มาตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะที่บอกว่าเอาออกเพราะว่าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนั่นเองเนาะของรางวัลสูงสุดในการเปิดกาชาครบรอบ 11.5 ปีเนี่ยเป็นเพียงแค่กบม่วง1ตัวเท่านั้นนะผมไม่มีสูงไวกว่านี้แล้วนั้นแล้วเดือนนี้กบ9 ดาวที่จะแจกเนี่ยมีโอกาสมาสูงสุดเพียงแค่2ตัวเท่านั้นนะครับตารางล็อกอินพิเศษที่จะมาเพิ่มในเดือนนี้นั้นก็ไม่น่าจะมีของใหญ่อย่างกบ9 ดาวเป็นรางวัลนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะผมเพราะอะไรถึงจะไม่เสียใจนะผมเพราะว่าเราได้รับของที่ดีกว่าผมนั่นคือหมวกฟางฉลองครบรอบ 11.5 ปีนะผมที่มีค่าเกียร์เป็นใช้สกิลหลบสกิลลดแร่และออปชั่น4ธาตุไฟใส่อัปเกรดธาตุได้ผมแถมมีสกิลพัทเพิ่มดาเมจ N% เข้าไปอีกนะครับผมโอ้โหถือว่าครบเครื่องมากๆเนาะตอนแรกเนี่ยผมสปอยบอกไว้ว่าไม่มีทางที่ตัวเกมจะแจกค่าหลบสกิลลดแร่มาอยู่ในเกียร์ชิ้นเดียวกันสำหรับเกียร์อัปเกรดธาตุแต่ปรากฏเขาใจปั้มเว้ยด้วยการลดกบ9 ดาวลง1ตัวผมแต่ว่าให้เกียร์ค่าดีมาแทนนั่นเองเนาะฉะนั้นแล้วทุกคนไม่ต้องเสียใจไปถ้าเกียร์ค่าห่วยถึงจะได้กบ9 ดาว3ตัวนะครับแต่ว่าถ้าค่าเกียร์ดีแบบเนี้ยกบ9 ดาวเหลือ2ตัวก็น่าพึงพอใจอยู่ถูกต้องไหมดีกว่าได้ค่าเกียร์ห่วยแต่ได้กบ3ตัวดีกว่าเนาะเพราะว่าค่าเกียร์หลบในปัจจุบันเนี่ยหลักได้จากการเปิดกาชาเท่านั้นผมบางทีเนี่ยเปิดไป 7,000 บีได้มาชิ้นเดียวจากเลือกก็มีเหมือนกันนะผมดังนั้นแล้วการที่เขาแจกค่าดีแบบนี้มาห้ามพลาดในการเล่นผมใครที่จะเลิกเล่นหยุดก่อนขอเบรกทุกคนไว้ก่อนเลยนะผมฟังคลิปนี้แล้วเข้ามาเล่นกันก่อนแลกไอชิ้น2ชิ้นเนี่ยนะโดยเฉพาะเกียร์ก่อนนะผมแล้วก็ตัวของกบ9 ดาวอีก1ชิ้นเนี่ยพอแล้วก็รูบี้ก็ได้ติดแถมมากับตัว
นะครับผมแล้วค่อยเลือกเล่นก็ยังทันแถมไม่ต้องเล่นนานด้วยผมเล่นแค่วัน2วันก็ได้แล้วนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆผมมีสูตรลับมาแจกในการแลกเกียร์ธาตุไฟชิ้นนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะผมอันนี้เข้าวันที่2แล้วก็ยิ่งแลกง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะผมอันดับที่1นะครับเราเล่นเควสพิเศษประจำวันเนี่ยให้ครบก่อนเลยนะครับผมในภารกิจประจำวันเนาะซึ่งในวันแรกเนี่ยเราได้ผักฉลอง 11.5 ปีไปแล้ว50ชิ้นถูกต้องไหมครับผมรวมกระทั่งถึงในกล่องของขวัญด้วยนะครับเราได้แจกทั้งนั้นของตั๋วครบรอบ 11.5 ปีมาล่วงหน้าแล้วอุ่นเครื่อง3วันถูกต้องไหมวันละ5ใบรวมเป็น15ใบเนาะและในกล่องของขวัญที่เราล็อกอินเข้ามาหลังเกมเปิดเซิร์ฟเนี่ยนะครับก็ได้เพิ่มอีก1ชิ้นด้วยกันและเราได้เพิ่มเติมจากเควสประจำวันอีกทั้งหมด3ใบด้วยกันนั่นเองเนาะจากนั้นครับผมเราไปที่กาชาและเปิดตู้ 11.5 ปีด้วยตั๋ว19ใบได้เลยนะครับผมไม่ต้องสนใจว่าเราจะได้ตัวอะไรได้ตัวดีก็แล้วก็ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมเอาไปย่อยได้แร่เพิ่มเติมนั่นเองเนาะแล้วก็เผื่อลุ้นโพนี่เจ้าสาวแล้วก็มูลนายอำเภอในตัวด้วยเนาะสำหรับคนที่อยากได้มาคู่บินดุนั่นเองนะครับเราก็เปิดจนหมด19ใบได้เลยนะครับผมเปิดไปนะใครมีมากกว่านี้ก็แล้วกันไปนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเห็นนั่นเองเนาะเปิดไปให้ครบ19ครั้งก่อนเลยโอ้แต่ตัวดีอยู่นะกบน้ำบินนะผมมีอะไรอีกที่เหลือตัวเก่าหมดเลยว่ะนะแต่ก็พอมีตัวใช้งานได้แทรกปนมาอยู่บ้างนะผมถ้าได้เจนน้ำนี่จะดีมากๆเลยนะเพราะว่ามาตีบอสกิลเรดได้นั่นเองโน้แล้วก็ใช้ในโหมดอื่นได้อยู่เหมือนกันนะสำหรับสกิลลดต้านลดหลบสกิลค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลยเนาะหอคอยก็ใช้งานได้และก็เศษหลักระดับยากที่อัปเดตเข้ามาใหม่อีก24ด่านก็ใช้งานได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าโอ้สเตจใหม่นี้มีตัวของหยุดเวลา5วิมาด้วยนะครับสำหรับพวกตัวบอทศัตรูนะครับค่อนข้างที่จะเล่นยากมากขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะสำหรับคนที่มีตัวและเกียร์ยังไม่ได้ดีมากนะครับอาจจะผ่านลำบากนิดนึงมีเจสสิก้าน้ำก็ช่วยได้เยอะนะเอาไปกันต่อของโคนี่กองเชียร์ไม่เอานะตัวเก่าแล้วสมชายมา2ล่างเลยว่ะไม่เอาสตีฟจงกาแฟอันนี้พอได้อยู่สำหรับสเตทวิ่งนะครับผมไปกันต่อเนื่องผ่านไปแล้วกี่ใบเอ่ยนะโอเค15ใบแล้วผมบราวนี่ผจญไปตัวไหนใช้ไม่ได้ก็ย่อยทิ้งไปเลยนะครับหรือจะเก็บทำ5รูบี้ก็ได้นะแล้วแต่ครั้งคุณจะเหลือที่นะครับมูซันเชสเก่ากึกจริงๆนะโอ้โหไปต่อโอ้โหนี่ไม่ใช่เซลลี่ฮอลลัสนะครับใช้ไม่ได้นะจะดีใจทำไมไปต่อเนื่องครับผมใบสุดท้ายเรียบร้อยผมดารุมะนะก็เปิดไปครบเรียบร้อยแล้ว19ครั้งผมครบแล้วทำอย่างไรต่อล่ะมาที่ภารกิจพิเศษผมเรารับผักฉลองเพิ่มไปเลย50นะตรงนี้อีก50นะครับผมแล้วก็ตรงนี้อีก100ชิ้นนั่นเองผมเท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยเรามีผักอยู่ประมาณนึงแล้วผมแต่ยังไม่ครบ300พอที่จะแลกตัวของเกียร์ธาตุไฟอันแจกฟรีนั่นเองให้เรามาที่ร้านค้ากิลและกดแลกตัวของตั๋วกาชาอีก1ครั้งนะครับผมนะเป็นอย่างต่ำเนาะแต่ถ้าอยากได้เร็วมากกว่านี้แลกของอื่นเพิ่มเติมมากกว่านี้นอกจากเกียร์ธาตุไฟเนี่ยก็แลกให้หมดเลยก็ได้นะผมเพราะว่ามันจะเป็นการเร่งเก็บตัวของผัก 11.5 ปีในเควสนั่นเองเนาะเพราะว่าเราต้องไปเปิดกาชา 11.5 ปีได้เพิ่มเติมนั่นเองนะผมไปเราไปเปิดกันต่อครับอีก11ครั้งนะครับผมเพื่อให้ครบ30ครั้งตามเควสที่มันจะแจกผักเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมไปต่อจัดไปโคนี่เทพีห่างครับนะผมไปกันต่อเนื่องครับตัวถัดมาครับบาวลูกกิ้งทาสีไปต่อเนื่องมูลหมูป่าเอาไปต่อเนื่องยังไงดีครับตัวซ้ำทั้งนั้นเลยใช้งานไม่ได้สักตัวมันเกลือเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยเกมนะเอาไปต่อมูลดูลียางนะผมจากนั้นแล้วเป็นอะไรต่อดีตัวนี้ใช้ได้อยู่นะแต่ว่าก็ไม่ได้ดีเด่นแล้วครับเพราะว่ามันมีแต่สกิลบัฟนั่นเองเนาะโอ้ตัวตลกเริ่มออกของดีมาบ้างแล้วนะพอจะใช้งานได้อยู่บ้างแล้วนั่นเองนะครับดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะโอเคมีดาวินชีบ้างไหมโอ้รถไฟนี่กบน้ำบินมาบ่อยนะเนี่ยหายาไหมเอาย่อยทิ้งไปมูลน้ำชาย่อยทิ้งก็ได้ครับหรือเก็บทำ5บีก็ได้เพราะตัวมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแล้วก็พ่อครัวไทเกอร์เนี่ยครบ30ครั้งนะครับไปที่เควสเลยของภารกิจพิเศษเนาะแล้วก็รับผักฉลองเพิ่มอีก150ชิ้นเมื่อเราเปิดครบ30ครั้งนั่นเองผมทำให้ณตอนนี้
ผักรวมเรามีอยู่ทั้งหมด330ชิ้นผมจากทางด้านขวาบนนั่นเองเนาะเราสามารถแลกรับหมวกฉลอง11.5 ปีได้ทันทีเลยนั่นเองครับถัดมาทางด้านแพ็กเกจประจำเดือนนะผมยังไม่มีการอัปเดตเข้ามาแต่อย่างใดนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแพ็กเดิมๆนั่นเองเนาะตอนนี้ที่มีมาเป็นแพ็กตั๋วพิเศษ V2 นะครับแล้วก็อัปเกรดเรนเจอร์แล้วก็แพ็กเกจศักยภาพเท่านั้นเนาะนอกเหนือจากนั้นจะอัปเดตเข้ามาในเกมในเวลา 4 ทุ่มของวันที่31 สิงหาคมนี้นั่นเองนะครับผมหลักๆมีอะไรก็คือสุ่มเรนเจอร์แสงมืดใช่ไหมครับซึ่งแสงมืด4ตัวนั้นก็ไม่รู้เป็นตัวอะไรเหมือนกันต้องรอเห็นหน้างานอีกทีเนาะส่วนแพ็กเลือกเกียร์เนี่ยก็เป็นแพ็กเลือกห่วงยางเป็ดฤดูร้อนได้ครับใส่สายพลังได้เนาะแล้วก็สุดท้ายผมเป็นแพ็กสุ่มเกียร์คริสต์มาสคู่กับเกียร์ปีใหม่นั่นเองนอกเหนือจากนี้ผมยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมอีกหลังจากที่สเตจวิ่งจบลงไปจะมีอีเวนต์เขาวงกตเข้ามาทันทีเหมือนกันเนาะรวมทั้งถึงอีเวนต์บิงโกเนี่ยจบลงไปปุ๊บก็จะมีกระดานหมุนนาตามที่เราเคยสปอยกันเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับผมเพียงแต่ว่าเดือนนี้ไม่มีอีเวนต์รถไฟเข้ามานั่นเองเนาะรวมทั้งถึงอีเวนต์ดาวตกเนี่ยก็รอในรอบถัดไปนั่นเองละกันนะครับยิ่งไปกว่านั้นปลายเดือนนี้ก็ยังมีอีเวนต์แสงมืดเก่ากลับมาขายด้วยนะครับผมซึ่งน่าจะมีเจ้าบราวช้างที่ได้รับการปลดพรสวรรค์มาขายด้วยคู่กับเจ้าเจมส์แสงนั่นเองเนาะส่วนอีก2ตัวที่เป็นธาตุแสงและธาตุมืดนะครับมาคู่กับเจ้า2ตัวนี้ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นตัวอะไรค่อยมาลองวิเคราะห์กันดูเนาะนอกเหนือจากอีเวนต์ทั้งหมดนี้แล้วน่าจะเหลือเพียงแค่พวกแจกของเซอร์ไพรส์นะครับที่ยังไม่มีการแจ้งกำหนดล่วงหน้าว่าจะแจกอะไรบ้างเองแล้วก็คงจะเป็นตั๋วครบรอบ 11.5 ปีบ้างนะครับรวมกระทั่งถึงตัวของตั๋วกระชา5ใบสีฟ้าบ้างเองเนาะแล้วก็สำหรับสเตจจุตินะผมในช่วงวันที่7ถึง14กันยายนนี้ครับสามารถเล่นสเตจจุติดรอป1ตัวแล้วจะแถมให้อีก1ตัวแบบฟรีๆนั่นเองเรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์1+1นั่นเองครับผมห่างหายไปนานมากครับผม 3-4 ปีวนกลับมาจัดอีก1ครั้งนั่นเองผมใครขาดแคลนก็ลองมาเล่นกันได้นั่นเองเนาะส่วนใครรอตู้เพิ่มโอกาสเรนเจอร์อยู่รวมทั้งถึงเกียร์ใหม่นะครับก็รอวันที่31 สิงหาคมตอน 4 ทุ่มเช่นเดียวกับการมาของแพ็คใหม่แล้วก็ตารางล็อกอินประจำเดือนใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะครับและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนประจำช่องเมคอนกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย